ากเลยนะพี่เชิญดูข้างหลังผมได้นะครับพี่และข้างบนดูเล่นน้ำนะครับพี่เชิญนะครับพี่เชิญมาเที่ยวกันได้นะครับน้ำตกหมอกฟ้านะครับพี่ที่ไหนครับอำเภอก่อนถึงปลายครับพี่ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่น้ำตกนะครับบรรยากาศดีมากครับเป็นป่าที่ว่าเย็นสบายเลยแค่ขับรถเข้ามาข้างในเนี่ยอากาศร้อนพอเข้ามาข้างในเนี้ยอากาศเย็นสบายครับเนี่ยครับผมข้างหลังI'm from Amsterdam. Why do you want to know? เย็นมากเลยครับพี่แล้วตอนนี้น้ำตกหมอกฟ้าครับพี่ถึงแล้วนะครับพี่น้ำตกหมอกฟ้าพี่ก่อนถึงปลายนะครับพี่เชิญมาเลยนะครับพี่สวัสดีครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมจุดที่น้ำตกเนี่ยฮะสวยมากครับผมไม่ผิดหวังนะครับ